ครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาแชร์ knowledge หรือความรู้อะไรเยอะแยะนะครับแต่มองว่ามาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มุมมองนะครับที่เห็นเทรนด์ในปัจจุบันเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเราในอนาคตอันใกล้ครับก็คิดว่าความรู้หาที่ไหนก็ได้แต่ว่าประสบการณ์มันคือสิ่งที่หายากนะครับวันนี้ผมก็ตั้งใจมาแชร์นะครับให้กับน้องๆทุกคนอาจจะมองกันยากนิดนึงนะครับแต่ว่าช่วง20ปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยภายใน20ปีมันมีสิ่งต่างๆครับเกิดขึ้นมากมายนะครับสิ่งต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยมันคือ opportunity ใหม่ๆของเรานะครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็คือ threat ด้วยนะครับมันก็คือภัยคุกคามด้วยของหลายๆคนนะครับใครที่มองเห็นโอกาสใครที่มองเห็นจังหวะเนี่ยครับเข้าไปสามารถที่จะสร้างธุรกิจได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นมาแต่ว่าใครที่ไม่ทันนะครับก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของสิ่งเหล่านี้ได้นะครับผมเริ่มมาตั้งแต่ปี 90 นะครับที่อินเทอร์เน็ตนะครับก็คือแบบbecomeแบบเริ่มใช้งานกันนะครับแพร่หลายนะครับเพิ่งจะเมื่อประมาณแบบ20 ปีที่ผ่านมาไม่ถึง20 ปีเนี่ยคือแบบว่าเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากเลยนะฮะอินเทอร์เน็ตมันเพิ่งเข้ามาเองนะครับแต่หลังจากที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาปุ๊บมันเกิดสิ่งต่างๆนะครับมากมายนะครับอย่างเช่นเว็บไซต์ Amazon เนี่ยเริ่มตั้งเมื่อปี 95 นะครับปี 96 เนี่ยครับมีการแบบใช้มือถือการแพร่หลายปี 97 มี Google นะครับ 98 Netflix ก่อตั้ง 99 Alibaba ก่อตั้งนะครับถัดมาจะเป็น SpaceX Tesla Motor Facebook ตั้งขึ้นมามากมายเลยนะครับโดรนนะครับเพิ่งมาป๊อปปูล่าปี 05 นะครับ 2005 นะครับมี iPhone นะครับปี 2007 นะครับผมแล้วก็ 2008-2009 เราเริ่มได้ยินคอนเซปต์คำว่า Bitcoinนะครับคำว่าบล็อกเชนนะครับ Uber นะครับก็เกิดขึ้นในปี 09 ที่ผ่านมาเพิ่งจะไม่นานมานี้เองนะฮะ VR AR นะครับปี 2010 นะครับผมอันนี้ก็ไล่ไปเลยนะครับ Facebook เนี่ยครับถึง 1,000 ล้านผู้ใช้งานนะครับเมื่อปี 2012 ที่ผ่านมาครับใหญ่มากใหญ่กว่าแบบประเทศหนึ่งซะอีกนะครับผมแล้วยังไงครับก็จะเห็นว่าพี่จะเล่าให้ฟังว่าคือในเมื่อปี 2006 บริษัทที่เป็นท็อปของโลกครับมีแต่บริษัทด้านอะไรพลังงานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบงก์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอ10 ปีผ่านไปมันไม่ใช่ละมันจะเป็นบริษัทเทคโนโลยีซะส่วนใหญ่นะครับ Information Apple Alphabet ก็คือ Google นะครับ Microsoft อะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนแบบบริษัทพลังงานอย่าง Exxon Mobil หรือว่าบริษัทGE อย่างเงี้ยที่ทำทางด้านแบบว่าเกี่ยวกับพวก Industrial นะครับก็ตกลงมานะครับ Amazon Facebook อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาแทน China Mobile ก็เป็น Infrastructure เป็น IT สังเกตว่าแบบว่าบริษัทที่แบบเป็นท็อปของโลกเนี้ยมันเปลี่ยนมือไปนะครับสิ่งต่างๆเกิดขึ้นรวดเร็วมากภายในช่วงเวลา10 ปีเท่านั้นเองเขาบอกว่าดิจิตอลเนี่ยมันคือเหตุผลหลักที่ทำให้แบบว่าบริษัทท็อปของโลกเนี่ยหายไปตั้งแต่ปี 2000 นะครับคนพูดเนี่ยครับก็คือเป็นCEO ของ Accenture นะครับบริษัทท็อปซอฟต์แวร์นะครับของโลกแล้วคำถามก็คือว่าวันนี้มันเกิดขึ้นกับเราแล้วนะครับมันไม่ได้อยู่ไกลๆที่อเมริกานู่นนะแต่ว่ามันมีผลถึงเราด้วยนะครับแล้วมันก็กำลังมีผลกับชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมมันถึงมีผลกับชีวิตของเรามากขึ้นนะครับอนาคตของแบบการทำธุรกิจมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับอนาคตของธุรกิจจะเป็นยังไงครับคือสมมุติว่าเราเรียนมาอย่างเงี้ยม.ปลายหรือว่าเรียนมหาลัยครับจบมาเราก็คิดว่าเราคงจะมีงานทำในโรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้คนกันแล้วครับในอนาคตอันใกล้ก็จะมีโรบอทมาแทนแบบนักศึกษาหรือว่านักเรียนที่จบมาอย่างเงี้ยครับแล้วถามว่าเฮ้ยเราจะไปทำงานอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยฮะถามว่าจะมีแบบว่าคนที่ตกงานอีกเยอะขนาดไหนซึ่งแบบว่าคงตอบไม่ได้คาดเดาไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าประเทศไทยเองก็มีโรงงานเยอะนะครับถูกไหมฮะเด็กๆก็คือจบไปก็ไปทำงานโรงงานอย่างตัวนี้ครับเป็นคีว่าโรบอทนะครับที่อยู่ในโรงงานของ Amazon เขามีหน้าที่ในการแบบว่าจัดการทราฟฟิกจัดการเรื่องของแบบสินค้าสมมุติเราสั่งสินค้าจาก Amazon เนี่ยข้างหลังบ้านเนี่ยเป็นตัวคีว่าโรบอทตัวเนี้ยในการแบบว่าดึงสินค้าออกมาให้เราอะไรเงี้ยครับซึ่งก็คือแบบมีประสิทธิภาพกว่านะครับเร็วกว่าใช้คนมีเออร์เลอร์ที่น้อยกว่านะครับถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราถึงไม่ลงทุนกับอย่างนี้แน่นอนคือถ้าในมุมมองของแบบว่าเจ้าของกิจการเนี้ยครับเขาซื้อใช้แน่นอนช่วงแรกๆมันอาจจะแพงอยู่แต่ว่าพอเวลาผ่านไปมันจะเริ่มคุ้มค่ามากกว่าการจ้างคนมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็พวกคอสในการทำหุ่นยนต์มันก็จะถูกลงไปเรื่อยๆครับเหมือนกับคอสของการทำมือถือครับที่มันถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงแล้วนะฮะใครที่แบบว่าปรับตัวคนไหนที่แบบโอเคเรียนจบมารู้เรื่องพวกเนี้ยรู้ว่าเราจะต้องปรับตัวยังไงก็จะอยู่รอดพนักงานคนไหนรู้จักปรับตัวก็จะอยู่รอดแต่ว่าใครที่ไม่ปรับตัวนะครับก็จะแบบว่าก็จะตายไปนะครับใครที่ปรับก็จะเซอร์ไวฟ์นะครับหรือว่าเราจะอยู่นิ่งๆแล้วเราก็ตายไปมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า industry label ขึ้นมานะในทุกอุตสาหกรรมในทุก segment นะครับของทั่วโลกนะครับใครที่จะ
มาเป็น industry level คนถัดไปนะครับอย่างเช่นเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราเรียนเรื่องการเงินมาหรือเราอาจจะไม่ได้เรียนเรื่องการเงินแต่เราอยากจะไปทำงานในธนาคารปรากฏว่าอะไรครับธนาคารช่วงนี้เราจะได้ยินข่าวว่าตัวเลขติดลบเยอะมากตามสาขาต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็ชัตดาวน์มันทิ้งไปนะครับรวมกับว่าธนาคารมันมีเทรนด์ที่เรียกว่าฟินเทคขึ้นมาครับคือเขามองเห็นว่าเทรนด์นี้กำลังมาธนาคารก็ไม่จำเป็นจะต้องมีอีกต่อไปที่เป็นสาขาครับเขาก็จะเหลือเฉพาะสาขาที่สำคัญแล้วก็ทยอยปิดไปนะครับเพราะว่าเราสามารถทำธุรกรรมอะไรต่างๆได้บนออนไลน์โดยที่แบบเขาไม่ต้องเสียแบบค่าใช้จ่ายจ้างพนักงานมาทำให้เราเนี่ยฮะต้นทุนสูงมากต่อคนอย่างเงี้ยครับแบงก์ต่างๆก็ปิดไปเยอะนะครับช่วงนี้นะฮะเกิดสิ่งที่เรียกว่าโอเคฟินเทคอีโคซิสเต็มขึ้นมานะครับสมัยก่อนเนี่ยครับคือแบงก์จะทำเกือบทุกอย่างในนี้เลยก็คือตั้งแต่แบบให้กู้เรื่อง personal finance ก็ทำนะครับเรื่องกับการจ่ายเงินทำนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับลงทุนอย่างเงี้ยเราเข้าไปสาขาของแบงก์แล้วบอกว่าเราอยากซื้อกองทุนอะไรเงี้ยเขาก็ทำนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่แบงก์แล้วที่เป็นเพลเยอร์อยู่ในตลาดของแบบว่าไฟแนนซ์นะครับมีเพลเยอร์หลายคนเกิดขึ้นมานะครับอันนี้คือของประเทศไทยนะครับที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ครับก็คืออย่าง payment ก็จะมีมีเซ 2C 2P เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปต่อกับแบงก์ละเราต่อกับพวกนี้เขาต่อให้แบงก์กับแบงก์ให้เราเลยนะครับเรามีแบบตัวคำนวณภาษีสมมุติว่าเราเริ่มทำงานเงี้ยเราอยากรู้ว่าเราต้องเสียภาษีให้รัฐเท่าไหร่ก็ใช้ iTaxเป็นต้นนะครับเราอยากลงทุนอยากจะดูหุ้นเราใช้แบบ Stock Radar เราอยากจะลงทุนโดยเราไม่ต้องลงทุนเองให้หุ่นยนต์ลงทุนให้เดี๋ยวนี้เขาก็เรียกว่ามีเทรนด์ที่ชื่อว่า Robo Advisor อย่างจิตตะหรือว่าจะเป็นหลายๆตัวที่เกิดขึ้นมาในช่วงนี้เราอยากจะศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่อง Finance เราไม่ต้องเชื่อแบงก์แล้วเดี๋ยวนี้ครับนายธนาคารเขาเรียกว่าอะไรครับหรือว่าที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับของแบงก์อย่างเงี้ยก็อาจจะไม่น่าเชื่อถือเพราะเขาอาจจะเชียร์ให้เราซื้อสินค้าของเขาเราก็ไปศึกษาอ่านความรู้ที่แบบ Stock Tomorrow อะไรอย่างเงี้ยครับ All Money อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ All Money เป็นของบริษัทเรานะครับอันเนี้ยจะเห็นว่าเนี่ยมันคือตลาดการเงินที่แบบเปลี่ยนไปให้แล้วอีกหน่อยเราคิดว่าเราจะจบไปเนี่ยไปอยู่ธนาคารไปทำงานอาจจะเป็นแบบที่อุตรดิตถ์หรือที่กรุงเทพหรืออะไรก็ตามเราคงหาที่ทำงานยากขึ้นนะครับอันนี้คืออะไรอันนี้มันคือร้านค้าครับร้านค้าก็โดน disrupt เหมือนกันนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราทุกคนจะต้องไปเดินที่ห้างแต่ว่าสมัยเนี้ยที่ห้างมันมีเอาไว้เขาเรียกว่าเป็นแบบสโตร์เอาไว้แบบเข้าไปลองเข้าไปดูสินค้าร้านต่างๆครับก็จะมีแต่แบรนด์ใหญ่ๆให้เราลองเสื้ออะไรใช่ไหมฮะหรือว่าไม่งั้นก็จะเป็นร้านเล็กๆพื้นที่แคบๆไปเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบร้านส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาไปอยู่บนออนไลน์กันเนาะใช่มันก็เกิดอีโคซิสเต็มของแบบอีคอมเมิร์ซขึ้นมานะครับซึ่งมันก็จะมีเยอะแยะเลยตั้งแต่แบบขายของแบบพวกอุปกรณ์สำนักงานอย่างออฟฟิศเมดอย่างเงี้ยครับเราสามารถซื้อได้จากออนไลน์ดูแคตตาล็อกอยากซื้ออะไรเข้าบริษัทอยากซื้ออะไรเข้ามหาลัยเราใช้ออฟฟิศเมดไม่ต้องเดินไปช้อปปิ้งให้ยุ่งยากนะอาลีบาบาเป็นต้นนะครับหรือว่าแบรนด์แบบเครื่องสำอางแบรนด์เดี๋ยวนี้เรารู้ยี่ห้อเรารู้สมมุติเราใช้แบรนด์เนี้ยน้ำหอมเรารู้ละเราก็ไปเสิร์ชเอาออนไลน์นะครับสิ่งที่ได้คือถูกกว่าครับคือขายของออนไลน์ของบนออนไลน์จะถูกกว่าของในสโตร์เสมอที่เป็นโลกเป็นฟิสิคอลสโตร์ครับเพราะว่า operating cost มันต่ำกว่าเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นมันก็เลยถูกกว่าครับแล้วเราสามารถเปรียบเทียบกันได้โดยมีเว็บไซต์อย่าง priza.com ที่เราเข้าไปดูได้เลยว่าที่ไหนถูกที่สุดแล้วเราก็ซื้อจากที่นั่นแล้วเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้พูดถึงแบบว่าสินค้าที่มาจากประเทศจีนอีกนะที่แบบว่าถูกกว่าไทยอีกถูกกว่าเยอะมากนะครับจนไม่รู้ว่านี่น้ำหอมของจริงหรือแบบแอบเอาอะไรไปใส่เข้าไปข้างในหรือเปล่าอะไรนะถูกจะน่าตกใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในห้างเนี่ยเราก็เลยเห็นแต่ร้านที่แบบใหญ่ๆเป็นเชนระดับโลกเขามาเปิดไว้เท่ๆอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าเราอย่างเราเงี้ยอยากจะไปเปิดอะไรในห้างเนี่ยฮะสมัยนี้มันไม่ค่อยเวิร์กแล้วครับมันเปลืองนะครับแพงด้วยแล้วก็ไม่คุ้มนะครับเราก็อาจจะเจ๊งได้นะครับสมัยก่อนถ้าเราอยากจะไปเที่ยวหรือเดินทางครับเราจะนึกถึงอยู่2อย่างก็คืออะไรครับการบินไทยใช่ไหมครับรักคุณดอกฟ้าแล้วก็ไปที่โรงแรมหรูๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสมัยเนี้ยการท่องเที่ยวมันก็ถูก disrupt เช่นกันนะครับสมมติใครบ้านใครทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวบ้างหรือเปล่าครับอยู่ที่นี่ก็อาจจะมีบ้างถูกไหมครับเป็นร้านกาแฟร้านอะไรก็กระทบนะครับถามว่ากระทบยังไงมันกระทบหมดทั้งเชนเลยก็คือว่าอย่างตั้งแต่ตอนที่เราเริ่ม booking โรงแรมสมมติว่าบ้านเราเปิดเช่าอพาร์ตเมนต์โรงแรมเราสามารถเอาโรงแรมเราเป็น list ใน booking.com ได้เราจะได้ลูกค้าโซนแบบยุโรปเพียบเลยหรือว่า Agoda เราก็จะได้ลูกค้าคนไทยเพียบเลยถูกไหมฮะถ้าเรามีรีวิวที่ดีสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยครับเราสามารถวางทริปออนไลน์ได้นะครับพอไปถึงสนามบินก็มี low cost airline ให้เราเลือกเพียบเลยสมัยก่อนไม่มี low cost airline ถูกขนาดแบบ900 บาทเดินทางมีที่ไหนนะครับเดี๋ยวนี้มันถูกมากนะครับยิ่งถ้าจองล่วงหน้ายิ่งถูกเข้าไปใหญ่นะครับแถมยังสะสมไมล์แล้วก็เอาไปแลกเป็นตั๋วเครื่องบินฟรีได้อีกเห็นไหมว่าเครื่องบินลำใหญ่ๆสมัยก่อนราคาแพงๆก็ถูก disrupt โดยแบบว่าพวกแบบสายการบินอย่างแบบนกแอร์เอเชียอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ